it called in English อันนี้คืออะไรอะภาษาอังกฤษชะอม เด็ดยอดๆนะตรงที่แบบมันอ่อนๆอะ มันคืออะไรภาษาอังกฤษ What is it called in English this thing are you making แกงส้มชะอมกุ้งเหรอ อย่าง แกงส้มชะอมกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก ตัวเบลเริ่ม กุ้งตัวใหญ่ เบลเริ่มบัดเทิม My dad is American and my mom is Thai My dad is American and I'm half Thai and American yeah Thai we're cooking today อันนี้คือยอดแล้วใช่ไหม ใช่ที่มันแบบ วันนี้บอกเลย it's not a cilantro ชะอมภาษาอังกฤษคืออะไรมันหรือมันมีแค่ประเทศไทยไม่น่านะ มันน่าจะ it's I don't know what is it called ระวังหนามชะอมอ้าวชะอมมีหนามด้วยเหรอ ใช่ใช่ระวังรูดแบบนี้รูดแบบรูดย้อนมาอ่ะ อ๋อ ใช่ แต่ แต่ต้องอ่อน ยังไม่ทันได้รูดเลย ต้องอ่อนเราเด็ดออกมาเลยตรงที่มันอ่อน How are you today? I'm doing great, but this weekend it's kind of fun weekend. อาทิตย์นี้หนูมีไปซ้อม เอ๊ะ มาวันนี้ก็มีไปเจอพี่ๆอาทิตย์นี้ก็ไปเจอพี่ๆมาแล้วก็ ไม่พิรุธเลย ไม่พิรุธพิราบอะไรทั้งสิ้น Love you guys อันนี้ ถามว่าทุกคนเป็นไงบ้างดีกว่า ถามเอาใหม่เราเปลี่ยนท็อปิก ใช่ วันนี้อาทิตย์พี่ๆเป็นไงกันบ้างคะเป็นอะไรกันบ้างเป็นไงกันบ้างคือมันอ่อนมากจนไม่ต้องรูดอ่ะไอชะอมพี่ไอซ์ is not here today she's busy she is working woman yes but after this I will take a picture and I'll be like oh look ทุกคนว่าจะรอดไหมคะหนูว่ามันรอดเพราะวันนี้เรามีสูตรลับ อย่า Oh my god วันนี้เรามีสูตรลับ we do it like every first step ทุกคนนี่ Oh my god ยังไม่พอค่ะใส่อีกค่ะ ทุกคนแต่ว่าอันนั้นอะเอ้ยอยากกินน้ำพริกกะปิเลยอะ เราก็ทำได้ เฮ้ยเราล้ำเกินไปป้าอันเนี้ย เราก็ทำได้นะเดี๋ยวพี่ก็สั่งเซเว่นเราก็เทใส่ตู้แล้วบอกทุกคนมาทำเอง Yes Philippines we're coming Philippines we are coming เมื่อกี้จะพูดอะไรนะคะหนูอยากจะพูดอะไรสักอย่างอะแต่หนูลืมอะแล้วใส่ชะอมคือหมดเลย ไม่หมดแต่มันต้องใส่ What are you cooking แกงส้มภาษาอังกฤษคืออะไรอะคะแกง orange curry It's not orange curry but it's something like I don't know what is it called in English someone please open the Google แป๊บนึงเดี๋ยว อ่ะเอาโทรศัพท์ ไปเปิดใน iPad ก่อน We are making I don't know แกงส้มภาษาอังกฤษเหรอ มันติดอาหารยอดแย่ป่ะ บ้าเหรอ จริงแกงส้มอ่ะ มันจะยอดแย่พอหนูทำนี่เลยใช่ไหนแกงส้ม แกงส้มภาษาอังกฤษ sour soup yes sour soup แค่นั้นเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอแค่นี้เลยเหรอ ส้มแบบ อ๋อส้มแบบส้มเปรี้ยวปะ เหมือนอีสาน ภาษาเหนือไง ไม่เหมือนภาษาอีสาน ใช่ปะส้มแบบส้มเปรี้ยว แกงส้ม แกงส้ม sour soup หนูก็ไม่คิดว่ามัน อันนี้มันตรงตัวเกิน อันนี้มันตรงตัวเกิน แกงส้มภาษาอังกฤษใช่ Is it sour soup you know you guys know sour soup เขารู้จักด้วย เฮ้ยจริงเหรอ Amazing มากแป๊บนึงเดี๋ยวมาเปิดเพลงดีกว่า อย่า พวกนี้แบบอินเพลงมากรู้เลยไม่ใช่ที่ดูพี่เดียวไหนดูสิ YouTube พี่มั้ย ไหนดูสิค่ะแกงส้ม เพราะว่าแกงมันเปรี้ยว ใช่มันตรงตัวเกินไปไหม เปรี้ยวหนูก็แบบ มันตรงตัวไปไหมคะ Oh my god guys like ticket in Philippines sold out so fast I was like shocked
can't wait to meet you guys แล้วตื่นเต้นจะได้เจอพี่ๆทุกคนด้วยอ่ะ Macau we're coming to รักนะคะโอ้ยหนูก็รักเหมือนกันค่ะเติมตัวเลยค่ะตอนแรกหนูก็เคี่ยวแบบแกงส้มแบบ ใช่แบบนึกว่ามันมีชื่อเฉพาะ ใช่ส้มแบบส้มผลไม้อ่ะรสชาติเหมือนต้มยำกุ้งเฮ้ยไม่เหมือนค่ะ แต่ว่าตอนแรกหนูว่าจะทำต้มยำกุ้งให้พี่ต้มยำกุ้งจะเป็นเมนูต่อไป อย่า แล้ววันนี้พี่จะแซวหนูไม่ได้แล้วว่า ครัวอะไรนะคะ อะไรนะคะที่พี่ชอบแซวกัน ครัวอะไรนะ ครัววุ่นวายโภชนาเหรอ ใช่ไหมคะหนูอ่านหมดเลยนะ หนูแอบอ่านทุกอันเลย เป็น นะ ทุกอย่างแล้ว Hell Kitchen แบบบานการครัววุ่นวายโภชนาอลเวง อร่อยไม่ เออ ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใช่ ครัวไม่ Hi Brazil Hola Hola เสียงมันสะท้อนนะเดดิเกลมาก นี่ เราตั้งกระทะเลยไหมชะอมเครื่องมันหนักจังเหรอ อย่างนี้แหละ ป้องป้อง ประมาณนี้ โอเคคิดถึงพี่ไอกินเลย งั้นเดี๋ยวเราเก็บไปให้ยาย we will keep it for her Thank you so much Thank you นี่ตอนนั้นเราต้องเช็ดตูดกระทะก่อน อ๋อหนูลืมไปเดี๋ยวมันฟู่ฟ้าเดี๋ยวครัวไหม้ครัวอะไรอีกยอมไม่ได้นะ นี่น่ากินไหมคือหนูเกือบไปแล้ว เอาอีกแล้วอะ หยุดดิ ยังไม่ทันเริ่ม บางครั้งแบบเราก็ต้องแบบหยุดบ้างอะไรบ้าง วันนี้เราจะเป็น perfect kitchen Yes today is perfect kitchen ยับ อ๋อเกือบแล้ว we almost we are oh my god oh my god I wanna cook okay my day is amazing today it's not amazing but it's good I watched movie today some K-drama and I cooked some pasta today Yay! That's my day. Today is kind of like relaxed day because like it's kind of like busy weekend. แล้วหนูกำลังจะกลับกำลังจะกลับเชียงใหม่แล้ว เพราะว่ามอจะเปิดแล้วค่ะจะไปเรียนแล้วชินเจ้า What is it? It's egg. It's egg with It's like some kind of vegetable thing. I don't know like what is it called จะหาเพลงก่อน เฮ้ยกุ๊กอยู่ไหน It's not time but it's called ชะอม yes it's called ชะอม I don't know what is it called in English this thing oh yeah it's like very famous here in Thailand ถ้าเรียนมชค่ะมีใครเรียนมชเหมือนหนูไหมหนูอยู่ปี 3แล้วค่ะทำไมมันดังสู้ซ่ามีใครเรียนมชหรือเปล่า Oh thank you รอดแหละ อย่าทำให้ตกใจบางที อาจจะแค่ Today is gonna be perfect kitchen เนอะ ยับ No hell kitchen no hell kitchen perfect kitchen only เยอะ คือวันเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสกิลการทำอาหารมันเพิ่มขึ้นมันพัฒนา คือเดี๋ยวเราโขลกเครื่องแกงเลยเครื่องแกงส้ม We're excited to meet you guys too in the Philippines. We can't wait to go there. I'm kind of like looking for clothes because I'm excited to go visit Philippines. Also in Macau too.แป๊บนึงนะคะเราก็ถามอุ๊ยเฮ้ยมันเริ่มร้อนละ เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเทสระบบ เฮ้ยมันร้อนแล้วแล้วงั้นเราก็ทอดเลยเหรอพร้อมนะคะ ร้อนนะ ร้อนไหมไม่ร้อนนะ ร้อน ไม่ร้อนอะ ไม่ร้อนหรือว่า ไม่ร้อนแล้วหรือว่า ร้อน ไม่ ร้อนนิดนึง โอเค
วันนี้ก็ร้อนอยู่ มาถึงอะไรอากาศ เราปะที่ฮอตเอ๊ะ ใช่ว้าย โอเค ทุกคนมันก็ดูดีทำไมมัน ดูดิ มันก็ดูดี ใช่ใช่เป็นอย่างเงี้ย แต่เราจะพลิกยังไงอะ ใช่เดี๋ยวเรามาสุกก่อนพอมันสุกแล้วมันจะกลับได้ Hype me up guy Hype me up I just wanna คือแผ่นกล้องไปสุกได้เลย ไม่อยากแพลนเลยเพราะว่า มันดูดีเกิน yes but I like this playing I like this it's called การผสมผสานในภาษา อ่า What is it called that song อ๋อ this song I ไม่ like ต่อย it หรือเปล่า คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสลิดคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายไปรวมงานร้องมันกันลั่นสี่แยกบางโพเฮ้ยมันดูดีมากทุกคน it looks amazing จริงจริง อุ้ยมึงไม่แล้วยังเนาะเฮ้ยมันดูพลิกได้แล้วเนาะ ใช่ถ้ามันเอาซ้ำเพื่อนอ่ะนะ โอ้ อุ้ย จริง ดูดีดูดี อุ้ยเปิดร้านได้ปะเนี่ย เฮ้ยเปิดร้านดีกว่าตั้งชื่อร้านช่วยหนูตั้งชื่อร้านหน่อยดูดีมาก สุด โอ้ my god ดูดีมาก ๆมาก ปึ้งดูดีมาก I'm doing great how are you guys วันนี้จะเป็นวันที่อาหารเรา วันนี้คือจะเป็นวันเหมือนวันนี้ ไม่ กู มี เดย์ ควัน วันนี้ไม่มีควันไม่มีอะไร ไม่มีเคล ใช่กลิ่นหอมมากด้วยค่ะพี่ๆหนูว่า หนูจะเปิดร้านอาหาร ใช่ I'm opening a restaurant อย่าลืมมาอุดหนุนน้องนะคะ ใช่ค่ะถ้าหนูเปิดจะมาดูจะมากันไหมคะ อร่อยแบบหนูเชื่อมั่น พี่ๆเชื่อมั่นในตัวหนูไหมคะเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้กินอีกค่ะวันนี้ทำเมนู แกงส้ม ชะอม กุ้งดูดีเนาะฟังดูดีมากเลยอะ ไม่ใช่แกงส้มธรรมดาผักโกนธรรมดามีกุ้งนะคะ อีกค่ะอีกค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากบอกก่อน วันนี้เราจะมาเฉลิมฉลองกัน It's a celebrate day because I'm doing great today เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยให้ทุกคนดูสีมันได้มาก แล้วมันดูดีมากเหมือนในร้านอาหารอะ ถูกคือนึกว่ามิชลิน ตาเฮ้ยวันนี้ดูดีจริงไม่ได้พูดเล่น นี่ขอบคุณนะซ่าพี่สวยขนาดนั้นเลย โอ๊ย อ๋อไม่ใช่เหรอ วันนี้ความไม่ค่ะวันนี้หนูเซียนแล้ว วันนี้หนูเซียนมาก ใช่ หนูไปฝึกซ้อมมาอย่างนาน เดี๋ยว Who's with you? My friend is with me. Hi everyone I'm with my friends. เฮ้ยแฟน พี่โยอยู่นี่เหรอ อ๋อโยมาดูเหรอฮัลโหลโยโย่ อีค่ะเฮ้ยมันดูดีมันจะไหม้ละค่ะ มันจะไหม้ เราก็พอนะคะ งั้นเราก็คนพอบางอย่าง ใส่จานเนาะมา อู้หูดูดีมาก เอ๊ะ เฮ้ยดูดีมากอุ้ย คือไอต้องแบบไอต้องมาแล้ว ดูอื้อหือหอมโอ้โหพี่ได้กลิ่นกันไหม Can you smell it อืม พี่ไอมาเหรอ พี่ไอดูสิคะน่ากินไหม เอามาเร็ว โอ้กลิ่นหอมกลิ่นหอมมาก โอ้ my god ไข่น่าทานเอ้ย Really ทุกคน Can you smell it พี่ไออยู่เหรอ พี่ไออยู่เหรอคะ พอไหม แล้วเราก็ต้องตัดปะเราต้มน้ำรอเลยไหม ต้องต้มใช่ พี่ไอมากินได้กันไหมพี่ไออยู่ไหมอะพี่ไอ is here are you there วันนี้เรามีสูตรลับเพราะมันจะอร่อยแน่นอน ใช่ก็คือแบบเมื่อกี้ที่นั่งขบเครื่องแกงกัน เป็นชั่วโมง ทานชะอมไปด้วย หนูทานแฟนค่ะแล้วหนูชอบน้ำพริกกะปิมากด้วยอุ๊ย เกิดอะไรพอมาแล้ว อุ๊ย
ดีค่ะทุกคน สาวตลอดสาวเอฟเฟกต์ sound effect ธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย you guys you wanna try some I will send it across this country for you guys Okay should we wait on wait อันนี้ เราต้องครั้งนี้มันต้องดีครั้งนี้มันจะดี ดีสาวอร่อย วันนี้เรามีสูตรหมดเลย ได้ มันเยอะวันนี้เรามีสูตรน้ำแกงส้มมาจาก ซัม เชฟ ซัม กระทะเหล็ก ซัมติงเราเลยกล้าเคลมว่ามันอร่อยมาก ไม่เราโขลกพริกกันเมื่อกี้โขลกเครื่องแกงเมื่อกี้ ไม่ เราใส่ขวดไว้ ๆเขาเห็นหมดเลยว่าเรามีสูตร เอ้ยอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร ไหนขอชิมหน่อยค่ะไหนขอชิมหน่อย ไหนทำเป็น ช้ ช้ อ อน น เอาช้อนแบบมันเปรี้ยวๆป่ะมันส้มของแท้มุกของแต้เลยมันส้มแต่อะ อืม สนใจมาก อ๋อโอเค ส้มปะใส่เค้กส้มใส่น้ำตาลด้วยเหรอ ใช่หรอ หรือว่าใส่มาก็ได้ ใช่เพราะมัน มันส้ม ส้มอะ สมชื่อ เดี๋ยววันหลังลองอันนั้น ส่วนพี่ไอซ์ยังอยู่ไหมอะคะ เราจะดูยังไงว่าพี่ไอซ์อยู่อะเราจะดูยังไงอะ How can I see that พี่ไอซ์ is here มันดูไม่ได้เลยอะ ให้ไอที่ไหม พี่ไอซ์ถ้ายังอยู่อะส่งใจมาหน่อยสิจ๊ะ เอ๊ะ ลองพิมพ์มาก็ได้ say hi อ๋อนี่เราใส่ดอกกระหล่ำนะ เขาเรียกอะไร cauliflower yeah cauliflower อีเราล้างอยู่ นั่งแล้ว อ๋อ กุ้งตะอี้เหรอ กุ้งอันนี้ก็คือกุ้งอิมพอร์ตมากุ้งมันค่อนข้างสู้ชีวิตมาเลยเดือดเท่านี้ อ่ะวันนี้หนูไปได้กุ้งไปได้กุ้งกันมาแต่ว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบหน้าตาน่าสงสารนิดนึงน้องค่อนข้างน่าสงสารอ่ะ จะรอมันเดือดก่อนพี่ได้กลิ่นกันไหมคะได้กลิ่นกันไหม Can you hear? Not hear. Can you smell it? Can you smell? แล้วเราก็ต้องหั่นชะอมเข้าไปในนี้เหรอ ใช่แต่ว่าชะอมอะใส่ตอนเดี๋ยวพอเราจะกิน อ๋อ กัน เฮ้ยวันนี้เราดูดีมาก เสร็จแล้วเหรอ It's looking so good today yes คือแบบซ่าเป็นคนแบบสายตาสั้นแต่ว่าคือตั้งแต่ตัดแว่นมาใส่ไม่กี่รอบเองเพราะว่า ก็สวยนะอันนี้แว่นสวย แว่นสวยใช่ไหมแต่แบบ I barely wear my glasses